รื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ชอบไปกินเหล้าใต้ศาลาหน้าหมู่บ้านก่อนที่จะมีคนมาผูกคอตายที่ศาลาแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มได้เข้าไปเล่นอะไรแผลงๆจนตัวของเพื่อนคนนี้เริ่มมีอาการเปลี่ยนไปกับเรื่องที่มีชื่อว่าเหล้าเส้นวิญญาณก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณวิทย์เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ28 ปีก่อนช่วงที่คุณวิทย์ยังเรียนอยู่โรงเรียนมัธยมในต่างจังหวัดช่วงนั้นคุณวิทย์ค่อนข้างเกเรเขาจะมีเพื่อนสนิท2 คนในหมู่บ้านชื่อว่าเอ็มกับเจี๊ยบแต่2 คนนี้จะไม่ได้เรียนเพราะเขาออกจากโรงเรียนตั้งแต่อยู่ม.3 เอ็มจะเป็นเด็กสายลุยเวลาเพื่อนมีปัญหาเอ็มจะเป็นคนนำไปก่อนตลอดส่วนวิทย์จะเป็นเพื่อนสายตลกเขาชอบเล่นอะไรแปลกๆที่มักจะทำให้เพื่อนหัวเราะได้ทุกครั้งแต่ก็มีหลายครั้งที่เจี๊ยบจะเล่นอะไรแผลงๆในทุกๆวันหลังจากคุณวิทย์เลิกเรียนคุณวิทย์ก็จะไปจับกลุ่มกับเอ็มและเจี๊ยบจากนั้นก็ตั้งวงกันอยู่ที่ใต้ศาลาหน้าหมู่บ้านซึ่งตรงนั้นเป็นศาลาสำหรับรอรถ2 แถวพวกเขา3 คนมักจะไปดีดกีตาร์ดื่มเหล้าร้องเพลงกันอยู่ตรงนั้นศาลานี้จะมีลักษณะเป็นศาลาไม้ทั่วไปอยู่ติดกับถนนใหญ่ทางเข้าหมู่บ้านค่อนข้างเก่าและจะมีรถ2 แถวมาส่งสาวๆในโรงงานทุกครั้งหลังเลิกงานพอสาวๆลงมาพวกเขาก็จะแซวเล่นกันด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายแล้วก็แยกย้ายกันช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มเหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้อยู่ทุกวันจนมีอยู่วันหนึ่งอยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนเข้ามาผูกคอตายบนต้นไม้ข้างศาลาซึ่งกว่าทุกคนจะเห็นศพก็เป็นช่วงเช้าแต่เหมือนว่าเขาผูกคอตายมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคนในหมู่บ้านต่างก็พากันไปมุงดูรวมถึงรถมูลนิธิก็รีบเข้ามากู้ศพเต็มไปหมดตำรวจได้เข้าไปถามร้านค้าที่อยู่ใกล้ๆว่าเห็นเหตุการณ์บ้างไหมก็ได้ความมาว่าเขาเห็นผู้ชายคนนี้ลงจากรถมาจริงๆแต่ก็เห็นเขานั่งอยู่ที่ศาลาอยู่สักพักแล้วก็ไปผูกคอตายตอนไหนก็ไม่รู้ในตอนนั้นคุณวิทย์และเพื่อนของเขาก็ไปมุงดูศพเหมือนกันแต่คุณวิทย์สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขาเห็นว่าเจี๊ยบมองไปที่ศพและเจี๊ยบก็ยิ้มเหมือนเขากำลังคิดอะไรบางอย่างซึ่งพอเห็นแบบนี้คุณวิทย์รู้เลยว่าเจี๊ยบต้องมีแผนที่จะเล่นอะไรแผลงๆอีกแน่แล้วก็เป็นอย่างที่เขาคิดหลังจากที่กู้ศพเสร็จในเย็นวันนั้นเจี๊ยบก็ชวนคุณวิทย์และเอ็มไปที่ศาลาจากนั้นเขาก็เอาเชือกเส้นใหญ่ๆเส้นหนึ่งมาผูกที่ใต้ต้นไม้แล้วก็เอามาคล้องที่ตัวเอาไว้แล้วเขาก็ดักรอให้มีพนักงานโรงงานลงมาจาก2 แถวและเขาก็โหนออกจากต้นไม้ช้าๆซึ่งถ้ามองไกลๆก็เหมือนกับศพผูกคอตายดีๆนี่เองพอเขาทำแบบนั้นก็ทำให้สาวๆในโรงงานต่างก็กรีดร้องโวยวายเพราะความกลัวคิดว่าเป็นผีผูกคอตายจริงๆส่วนคุณวิทย์และเอ็มที่ซ่อนอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ก็หัวเราะสนุกสนานกันไปด้วยความที่เป็นเด็กพวกเขาเองก็ไม่ได้กลัวผีคิดแค่ว่าจะแกล้งเอาสนุกก่อนที่คนแถวนั้นจะเริ่มทนไม่ไหวพากันไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านจนผู้ใหญ่บ้านต้องมาประกาศบอกว่าใครที่มาแกล้งคนเล่นผูกคอตายให้เลิกทำได้แล้วเพราะชาวบ้านคนอื่นๆเขากลัวกันแต่ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุพวกเขายังเล่นกันอยู่แบบนั้นจนเริ่มเบื่อแล้วก็หยุดเล่นไปแต่พวกเขาก็ยังคงดื่มเหล้าดีดกีตาร์ที่ใต้ศาลาเหมือนเดิมซึ่งไม่มีใครกล้านั่งที่ศาลานั้นแล้วหลังจากที่มีคนผูกคอตายมีเพียงกลุ่มของคุณวิทย์ที่ยังคงนั่งอยู่จนมาถึงวันเกิดเรื่องในวันนั้นพวกเขาก็นั่งดื่มเหล้ากันที่ศาลาตามปกติแล้วระหว่างที่กำลังจะรินเหล้าเอ็มก็ทำการรินเหล้าใส่แก้วน้อยๆจากนั้นเขาก็สาดไปที่พื้นเพื่อเส้นไหว้เจ้าที่แต่ทันทีที่เทเสร็จ
เจี๊ยบก็ตบหัวเอ็มทันทีพร้อมกับพูดว่าไอเอ็มมึงทำอะไรของมึงเนี่ยเหล้าทุกหยดมันมีค่านะเว้ยมึงจะเททิ้งทำไมเอ็มก็ตอบไปว่ากูต้องเส้นไหว้เจ้าที่ก่อนสิแต่เจี๊ยบก็ยังพูดอีกว่าถ้าผีหรือเจ้าที่ตัวไหนมันอยากกินก็มากินผ่านร่างกูสิวะเอ็มเลยถามต่อไปว่าแล้วมึงจะรู้ได้ยังไงว่าผีมันมากินผ่านร่างมึงแล้วจากนั้นเจี๊ยบก็ตอบไปว่าก็ไม่เห็นยากถ้าผีมันอยากกินผ่านร่างใครเดี๋ยวเราเอาปากขวดมาหมุนหยุดที่ใครแปลว่าผีมันเข้าคนนั้นแล้วมึงก็เป็นคนกินเหล้าแต่ทุกครั้งที่มึงกินมึงต้องรายงานตัวด้วยนะว่ามึงเป็นผีอะไรทุกคนจะได้รู้พอเพื่อนคนอื่นๆได้ยินแบบนั้นก็อยากเล่นด้วยคิดว่าคงจะสนุกดีจนเริ่มหมุนปากขวดรอบแรกคนที่โดนก็คือเจี๊ยบก็ยกเหล้าขึ้นมาดื่มพร้อมกับทำท่าทำทางเหมือนลิงแล้วก็พูดว่ากูเป็นผีลิงเพื่อนคนอื่นเห็นแบบนั้นก็พากันหัวเราะสนุกสนานจนหมุนรอบที่2ก็โดนเจี๊ยบอีกแล้วเจี๊ยบก็ทำท่าทางเป็นผีอย่างอื่นจนรอบ3และรอบ4ก็ยังเป็นเจี๊ยบอีกสุดท้ายเจี๊ยบถึงกับพูดว่าทำไมมันวนมาหากูบ่อยจังเลยวะรอบนี้เดี๋ยวกูหมุนเองจากนั้นเจี๊ยบก็เริ่มหมุนแต่ระหว่างที่ขวดกำลังหมุนอยู่ปกติขวดจะต้องหมุนช้าลงก่อนที่จะหยุดแต่ครั้งนี้ระหว่างที่ขวดหมุนแรงๆอยู่ๆขวดก็หยุดหมุนทันทีเหมือนมีใครเอามือมาจับในขณะที่เพื่อนก็หัวเราะชอบใจกันเพราะเจี๊ยบโดนอยู่คนเดียวแต่เจี๊ยบกลับนิ่งจากนั้นเจี๊ยบก็เริ่มมีอาการสั่นหายใจแรงคุณวิทย์รีบไปสะกิดเจี๊ยบแล้วก็ถามว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าตอนแรกก็คิดว่าเจี๊ยบแกล้งแต่พอเริ่มสะกิดไปได้สักพักเจี๊ยบก็เริ่มมีอาการหนักขึ้นเขาหายใจแรงขึ้นสายตาจ้องมองไปที่แก้วเหล้าตาแข็งเหมือนจะไม่ใช่เจี๊ยบคุณวิทย์เริ่มคิดว่าไม่ใช่แล้วเขาเลยพูดขึ้นมาว่ามึงเป็นใครแล้วเจี๊ยบก็มองหน้าคุณวิทย์พร้อมกับพูดว่ากูชื่อสมพรทุกคนถึงกับตกใจเพราะเสียงที่พูดออกมามันไม่ใช่เสียงของเจี๊ยบเป็นเสียงที่ใหญ่ทุ้มคล้ายกับคนอายุ50กว่าแล้วเจี๊ยบก็พูดต่ออีกว่าเด็กดื้ออย่างพวกมึงต้องโดนเฆี่ยนให้ขาลายทุกคนต่างก็เริ่มกลัวแต่คุณวิทย์ก็ถามต่อไปเลยว่าแล้วมึงต้องการอะไรร่างของเจี๊ยบก็พูดมาว่ากูอยากกินเหล้าจากนั้นเขาก็หยิบขวดเหล้าที่กลางวงขึ้นมาดื่มจนหมดขวดแล้วคุณวิทย์ก็ถามต่อไปว่าถ้ากินหมดแล้วก็ออกไปยังจะต้องการอะไรอีกเจี๊ยบเลยตอบมาว่ากูจะเอาไอ้นี่ไปอยู่ด้วยมันสนุกดีกูเหงาจากนั้นก็หัวเราะในลำคอเป็นเสียงหัวเราะที่ดูสะใจแล้วก็ดูน่ากลัวมากๆทุกคนรู้แล้วว่าเจี๊ยบคงโดนผีเข้าสิงจริงๆแน่ๆและในตอนนั้นเองก็มีเสียงเหมือนของหล่นลงบนสังกะสีด้านบนศาลาเป็นเสียงที่ดังมากๆพอหล่นเสร็จก็ได้ยินเหมือนอะไรบางอย่างใหญ่ๆกลิ้งจากหลังคาลงมาที่พื้นคุณวิทย์และเอ็มต่างก็รีบมองไปตรงนั้นพร้อมกันสิ่งที่พวกเขาเห็นคือมีเงาดำๆกองอยู่ที่พื้นก่อนที่เงานั้นจะค่อยๆลุกขึ้นมาช้าๆลักษณะน่าจะเป็นผู้ชายแต่ก็มองไม่ค่อยชัดเงานั้นจะค่อยๆเดินตรงมาที่ศาลาแล้วเอ็มก็ตะโกนขึ้นมาว่าผีหลอกคุณวิทย์เองก็กลัวพวกเขารีบวิ่งออกมาจากศาลาไปคนละทิศคนละทางแล้วก็ไปเจอกันที่หน้าบ้านของเอ็มระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังยืนหอบกันอยู่พวกเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาลืมเจี๊ยบไปที่ศาลาด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนทั้งสองคนเลยต้องกลับไปที่ศาลาอีกครั้งแต่รอบนี้ไม่เห็นเงานั้นแล้วมีแค่เจี๊ยบที่นั่งอยู่ที่ศาลาคนเดียวคุณวิทย์เข้าไปสะกิดเจี๊ยบแล้วก็พูดว่าไอ้เจี๊ยบมึงไหวไหมวะแล้วเจี๊ยบก็พูดมาว่ากูปวดหัวว่ะกูอยากกลับบ้านทั้งสองคนรู้แล้วว่าเจี๊ยบน่าจะกลับมาแล้วเขาเลยพาเจี๊ยบอัด3ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไป
พอไปถึงบ้านก็พากันไปเล่าเรื่องราวที่เจอมาให้พ่อแม่ฟังว่าไปทำอะไรกันมาบ้างทั้งพ่อแม่เจี๊ยบและพ่อแม่คุณวิทย์ต่างก็พากันบ่นว่าทำไมถึงไปเล่นแบบนั้นก่อนที่ทุกคนจะพาเจี๊ยบไปหาหมอแต่พ่อหมอตรวจกลับบอกว่าเจี๊ยบเป็นแค่ไข้หวัดมีอาการหนาวสั่นทั่วไปพอรักษาจนเหมือนว่าอาการของเจี๊ยบจะดีขึ้นแล้วพ่อแม่ก็พาเจี๊ยบกลับบ้านแต่หลังจากนั้นเจี๊ยบก็มีอาการแปลกไปจากที่เขาเป็นคนเฮฮาสนุกสนานตอนนี้เจี๊ยบกลายเป็นคนที่ซึมเศร้ามีอาการเหงาตลอดเวลาเขามักจะไม่สุงสิงกับใครเรียนก็ไม่ค่อยเข้าเหมือนเป็นคนละคนไปเลยเวลาเพื่อนถามคำเขาก็ตอบคำที่บ้านเองก็เริ่มรู้สึกว่าเจี๊ยบแปลกๆเลยพยายามพาเจี๊ยบไปรดน้ำมนต์แต่ก็ยังไม่หายจนต้องพาไปหาหมอธรรมที่มีวิชาเกี่ยวกับคุณไสยพอไปถึงหมอธรรมก็บอกว่าวิญญาณที่ผูกคอตายจะมาเอามันไปอยู่ด้วยให้ทำบุญถวายสังฆทานให้เยอะๆทุกคนตรงนั้นต่างก็คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่ผูกคอตายใต้ศาลาในขณะที่คุณวิทย์และเอ็มได้ลืมเรื่องราววิญญาณของครูสมพรไปแล้วหมอธรรมยังพูดชัดว่าเป็นวิญญาณผูกคอตายก็คงไม่น่าจะเกี่ยวกับวิญญาณที่มาเข้าสิงเจี๊ยบหลังจากนั้นแม่ของเจี๊ยบก็ไปทำบุญให้วิญญาณผูกคอตายบ่อยมากๆจนเวลาผ่านไปเกือบเดือนอาการของเจี๊ยบก็ไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้นจนอยู่ๆเจี๊ยบหายออกจากบ้านโดยไม่มีสาเหตุทุกคนในบ้านพยายามตามหาแต่ก็หากันไม่เจอจนแม่เจี๊ยบต้องไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้เกณฑ์คนในหมู่บ้านเข้ามาช่วยหาบางคนก็เห็นว่าเจี๊ยบเดินมือๆลอยๆแถวร้านทองบ้างบางคนก็เห็นมันเดินไปที่ท้ายวัดบ้างแต่พอเดินไปหาก็ไม่เจอเหมือนว่าเจี๊ยบพยายามจะหลบทุกคนอยู่จนสุดท้ายเจี๊ยบก็หายไปเกือบ1 อาทิตย์แล้วในวันนั้นเองก็มีชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งมาบอกว่าเจอเจี๊ยบแล้วตอนแรกพ่อแม่เจี๊ยบก็ดีใจมากๆแต่พอชาวบ้านพูดว่าเจอไอ้เจี๊ยบผูกคอตายอยู่ที่ต้นไม้ข้างศาลาทุกคนถึงกับช็อกทั้งพ่อแม่และคุณวิทย์ต่างก็รีบวิ่งไปดูก็เจอกับศพของเจี๊ยบจริงๆเขาผูกคอตายตรงจุดเดียวกับคนที่ตายก่อนหน้านี้ซึ่งไม่มีใครรู้เหตุผลว่าทำไมเจี๊ยบถึงทำแบบนั้นจนมาถึงวันที่ต้องจัดงานศพเพื่อนในกลุ่มก็เข้ามานั่งคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นคิดว่าวิญญาณผูกคอตายคงจะอาฆาตมากๆถึงได้มาเอาชีวิตเจี๊ยบไปแต่พอพูดถึงตรงนี้เอ็มก็แทรกขึ้นมาเลยว่าหรือจริงๆคนที่มาเอามันไปอยู่ด้วยจะเป็นวิญญาณครูสมพรวะพอเอ็มพูดแบบนั้นคุณวิทย์ก็เริ่มนึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนั้นขึ้นมาทันทีเขาเองก็ลืมไปแล้วว่าวิญญาณครูสมพรเข้ามาบอกว่าอยากเอาเจี๊ยบไปอยู่ด้วยแล้วตอนนั้นแม่ของเจี๊ยบก็เดินผ่านมาพอดีคุณวิทย์เลยถามแม่ของเจี๊ยบไปว่าแม่ครับหมู่บ้านเรามีครูที่ชื่อสมพรไหมครับแม่เงียบไปสักพักก่อนที่แกจะหยิบเก้าอี้มานั่งแล้วก็พูดว่าหมายถึงครูสมพรขี้เมาเหรอพอแม่พูดแบบนั้นทุกคนในกลุ่มก็ถึงกับต้องมาตั้งใจฟังแม่เล่าว่าครูสมพรแกเป็นครูประจำชั้นที่โรงเรียนในหมู่บ้านมาก่อนสมัยที่แม่ยังเรียนอยู่แกเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างดีมากๆเมื่อก่อนแกแทบจะไม่ดื่มเหล้าเลยจนมีครูผู้หญิงอีกคนเข้ามาสอนด้วยชื่อว่าครูเพนพอได้สอนด้วยกันทั้งสองก็เริ่มชอบกันจนพ่อแม่ครูเพนรู้แต่พ่อแม่ครูเพนไม่ชอบที่จะมีลูกเขยเป็นครูอยากให้ลูกสาวคบกับคนที่มีฐานะสุดท้ายพ่อแม่ครูเพนเลยตัดสินใจจับครูเพนมาคลุมถุงชนให้แต่งงานกับเจ้าของร้านทองพอครูสมพรรู้เรื่องทั้งหมดก็ผิดหวังมากๆแล้วตั้งแต่นั้นมาแกก็เริ่มกินเหล้าบ่อยขึ้นกินแทบทุกวันเพราะว่าผิดหวังแล้วก็เริ่มมาสอนนักเรียนน้อยลงจนสุดท้ายแกก็ตัดสินใจผูกคอตายที่บ้านพักของครูด้วยความสงสัยคุณวิทย์เลยถามต่อไปว่าบ้านพักครูที่แกผูกคอตายเป็นบ้านพักหลังไหนครับแม่เจี๊ยบก็บอกว่า
บ้านพักครูตอนนี้มันถูกรื้อไปแล้วไม้ที่เขารื้อออกก็ถูกเอาไปสร้างเป็นศาลาหน้าหมู่บ้านนั่นแหละทุกคนที่อยู่ตรงนั้นถึงกับนิ่งตอนนี้ทุกคนเริ่มคิดแล้วว่าหรือวิญญาณที่มาเอาเจี๊ยบไปอยู่ด้วยจะไม่ใช่ผู้ชายที่ผูกคอตายแต่เป็นวิญญาณของครูสมพรที่ผูกคอตายเหมือนกันเพราะหมอธรรมก็บอกแค่ว่าวิญญาณผูกคอตายจะมาเอามันไปอยู่ด้วยแล้วก่อนหน้านี้แม่ของเจี๊ยบก็ทำบุญให้แค่วิญญาณผูกคอตายไม่ได้ทำบุญให้กับวิญญาณครูสมพรแล้วเรื่องแปลกอีกอย่างก็คือที่มีชาวบ้านเคยเห็นว่าเจี๊ยบไปเดินอยู่แถวร้านทองนั้นคือร้านทองแม่วันเพ็ญหรือร้านทองครูเพญที่เคยเป็นแฟนเก่าของครูสมพรนั่นเองพอทุกคนประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ต่างคนต่างก็ขนลุกกันทั้งหมดและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณวิทย์ได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ